ดูนี่นี่ไงปีศาจดูครับนี่ครับสัตว์ประหลาดของเราครับสวัสดีครับสวัสดีประชาชนชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวของ PSN ที่ไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีก็ดูรายการของเราได้วันนี้มาอยู่ที่นี่เห็นไหมที่วางนะครับที่วางของพวกน้าหน่องนะครับเมื่อวานไปเจอน้าหน่องพอดีก็เลยออกมาขอติดท้ายมันด้วยมาดูกันว่าวันนี้จะมีปลาอะไรบ้างนะเขาได้กูเราไปตัวหนึ่งแล้วผมว่าจะมาตกสปิวแต่ว่าตอนนี้รอเจ้าของบ่อมาตัวที่อยู่ไปก่อนไปแล้วดูไปแล้วกูเราบินครับบ่อนี้เป็นบ่อพักพวกของน้าหน่องเนาะเขาไม่ได้เปิดให้ตกเดี๋ยวให้ผู้รู้มาพูดดีกว่าเดี๋ยวบอกให้น้าหน่องมาพูดอีกทีนะครับน้าหน่องครับอีกแล้วนี่เป็นบ่อของพักพวกน้าหน่องนะครับวันนี้เราจะมาตามล่าสัตว์ประหลาดครับผมไม่ใช่บ่อเปิดให้ตกไม่ใช่ครับบ่อเพื่อนครับบ่อเพื่อนครับพักพวกกันนะครับกำลังทำบ่อเตรียมจะลงปลากระพงครับผมแต่เรามาตกเล่นๆกันก่อนนะฮะเห็นบอกว่ามีปลากระพงไซส์ใหญ่ตัว10กว่าโลปลาสาก7-8 โลนะครับเห็นว่ามีเยอะครั้งก่อนก็โดนกันหลายๆตัวนะฮะแต่ผมไม่โดนครั้งก่อนได้แต่กูเรา2-3 ตัวแล้วมาดูกันเดี๋ยวเจอกันคุณผู้ชมครับอันนี้เขาเรียกปลาอะไรมียังด้วยน้าบอกทอดเดี๋ยวปล่อยให้น้าหน่องหาปีศาจไปเราตบเด็กดีกว่าทางของเราคุณผู้ชมมาครบแล้วนะครับมี3-4 คนเดี๋ยวเราจะไปหัวบ่อกันนู่นแผนนู่นนั่นนะเดี๋ยวเราจะไปดูตอนนี้เนี่ยไอสัตว์เรือก็มีแต่เอาเรือไปไม่ได้เดี๋ยวปลาตื่นไปดีกว่าเก็บกระเป๋าวันนี้เราจะออกเดินทางจิบเบียร์เบาๆขับรถไปไกลถึงขอบฟ้าก็คือแล้วเอาที่อย่างวะโอ้เจ็บปากอยากให้ลงที่บ้านกินไหนบ้างล่ะได้เวทแบงโอ้จริงโอ้ยเด็กน้ำผมมาดิกูต้องการแล้วเนี่ยเกิดแล้วครับนี่ไงครับเห็ดโคนโอ้แรงดีเขาแรงดีจริงๆครับโอ้คือถ่ายหนาเนาะพี่เนาะเอาเนี่ยถ่ายปลานี่ครับสลิดหินแล้วโอ้ไข่ด้วยไข่อ่องลองเลยที่งามหรือน้องเนี่ยเตือนต้องปานครับปานไหนน้องกระพงครับกระพงหินครับโอ้หันว้าครับโอ้โหไปแล้วเอ้ยมาอีกแล้วครับน้องสวยงามครับสวยงามโอ้สวยงามครับดูเขาเดี๋ยวแป๊บนึงโฟกัสก่อนดูเขาครับผมเป็นคนถ่ายวิดีโอสวยไหมโอเคครับผม
ผมไม่ตกแล้วผมถ่ายแล้วอย่างเดียวเลยดูฟันเขาครับ ฟันเขา บอกแล้ว โอเค คนกันที่กุลานี่อะไรวะเนี่ยโอ้ยหมอเอาเลย มาแล้วเห็นไงเราบอกจะเอาเห็ดโคนนะครับเจอแล้วเห็ดโคน ใกล้ปั๊บเลยครับผมรอดูบ่อยแล้ว อืม เอ้าทุกเดือนละเปิดทุกม็อกนะ ผู้ใดคือใบปอ รุดแม่เนี่ยเมื่อกี้ให้ลงมาคุยเป็นตึ๊กเลย เฮ้ยนี่ เป็นตัวเลยเหรอ มันโดดขึ้นมาเลย แรงไปกระบอก ไปแล้วออกเลยตัวไงเลยวะโอ้โหสองกุ้ยโอ้โหสองกุ้ยโอ้ เดี๋ยวขาดอ่ะยังหรอขาดนี้ ขาด สองเลยเมื่อกี้ขาดสองเลยยังหรอสองเลยป้าหลังสองตัวก็ขาดกันคนไหม มาแล้วจ้าเห็ดโคนยั่วๆจ้าดูตัวเขาโอ้นู่นข้างหลังก็มาอีกแล้วดูนี่ก่อนโอ้โหพี่ครับสองตัวครับผ ท่าน ม ผู้ชมดูหน่อยครับ สายเดียวกันเลยฝูงเดียวกันข้อเดียวกันครับมาแล้วครับโคนเห็ดโคนยั่วๆเลยวันนี้มาดูนี่ไงปีศาจดูครับ เด็ดทีเด็ดเฮ้ยระวังมือต้องอันนี้ต้องเอาเดี๋ยวนะระวังมือต้องหายางมาไปเด็ดนี่ก็ถ้ามึงหยิบเบิดเลย เห็ดโคนยั่วๆจ้า โอ้โหเรียบร้อยเลย เนาะสวยครับ นี่คือ ครับ โอเค ไซส์ใหญ่มากครับผม โอเคครับรับชมกันเรื่อยๆ ใส่น้ำพอโดนยังไงล่ะพอได้มันมือก็มาครับก็บ่รู้ใส่งานนี่ละบักแกงสมโอ้ไม่ตัวพวกนี้นึงเทียหน้าตัวนี้แกงสมใช่เอาตั้งกันมากันนะดีเลยคุณผู้ชมระวังครับเอาทิ้งมาบอกเบียร์เราเขา ครับผมเราก็มาปลอธนดาสวยงามมันเรียวๆสินะกินมุ้งปากเลยนะวัดแข่งกันแบบนี้ป่วยแล้วเบิ่งเหลียวเบิ่งเด้อ สองเลยครับ สองเลยวะมันดึงไงสวยเร็วไง มันตึกอะไรที่แรกเรา
มันสวยเร็วไงที่แรกเราบอกกินอยู่วะก็ต้องขายไปเลยวะเฮ้ยแบนเกิดได้ไหมตรงนี้ห้องเอาเลย ไปอีกของไผ่ของไผ่ของไผ่ว้าหลานมันเอาเรียบร้อย ขาด เป็นไดหรอได มาเด็กหน้าเอ้า ไม่มีเกล็ดปลาทู โอ้มีก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้ไอ้สวยแล้วเดี๋ยวตัวไหนไม่มาเท่าอีกหน่อยเยอะ ปลาอะไรครับปลาอะไรเห็นไหม นี่ล่ะโอ้ยออกมาเลยไอ้ตอนมาขาดหรอกไอ้ตอนเอาเลยเป็นไง ตัวนิดเดียว เพื่อน คนนี้เด้อคนนี้ยังเดี๋ยวโอ้ยเฮ็ดเลยค่อยหัวละแพงนี่นี่ ตัวตื่นเต้นมันนึกว่ากับผมตก10 โล นี่เขาแกงกลุ่ม3ถุงเลยอุ้ยแพ มัน ง คิดว่ามันจวกแล้ว เนี่ยแต่ปลานี้ปลาอะไรใครรู้ใช่บอกทีนาเห็นไหมปลาอะไรครับ กินได้หรือเปล่าไงกินได้ใช่ไหมสีสวยดีอ่ะครับ ว้าวเราเราครับผมเรา นั่งแซ่ไปตั้งโดนบ่กินผมกู เฮ้ยเดี๋ยวนี้ตรงงานแล้วเนาะ ไปอีกแล้วครับได้สวยครับ เล่นมือเศร้าบ้างมือเศร้าตกฟังคนของโปรนี่วัดนะครับผมจัดมา1 ตัวดีว่า60 คนทุเรียนครับก็เด็ดวันปลาใจมาเยอะปลากำลังเข่าเองมาเลยจ้าคุณ ได้เหมือนกันครับนับแต้ม โอ้เด็กเอาแล้วทำนั่นแหละมาทำนั่นแหละมาแทงน้ำเสียงถึงนิ้วขาดนี่ยอดใส่งามอีกดีวะ ให้เต็มครับเต็มหนึ่งโอ้ยเสีย มานะครับ มาอีกแล้ว1 ตัวโอ้ออกคลิปอยู่ด้านข้อมูลเลี้ยงอย่างนี้วะ โอ้ยหามเลยเสื้อเด้อโอ้ลืมมาอีกแล้ว เอาพิษในทุกส่วนนะเพราะตังค์10 โล โอ้ยบ่ทันโอ้นี่แหละ จะขาดเลือดเดียดโอ้ยใส่งามมาแล้วครับเดี๋ยวฟังเลย เอาเด้อไปตกอยู่ทะเลบ่ใส่เงี้ยตัวนี้ ตะกี้ละเก่งเขากินอะไรกันเนี่ยหมดแล้วรอมาเลยจ้าจะมาทุกคนเหรอ ตัวนี้ได้เป็นช่วงอ้าวดูครับนี่นะเสียบกินแห้งอีกดิตายเลยหอมกินแห้งเอาไปยังเอากอดได้เสือมันขากระโปรงพันอยู่เลยดิ ข้อมแม่ก็ได้ลูก
ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้จบคลิปไปตามหาปลาปีศาจของเราก็จะมีเห็นไหมหลากหลายสายพันธุ์นะครับมีด้วยคิงแคปเดี๋ยวให้นั้นออกฝากดีกว่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเพจตามใจ PSN นะครับตามใจ PSN ก็เดี๋ยวเราถ้ามีโอกาสจะออกมารวมตัวกันแบบนี้อีกนะครับ วันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันบ๊ายบาย อย่าลืมนะจ๊ะจุ๊บ ตื่นนอนตีสามตีสี่วันนี้เราจะไปตกปลา เมื่อวานบอกผบว่า นัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี้